สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room วันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปข้อมูลในคลิป Dev Diary ที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาซึ่งวิดีโอพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นวิดีโอที่ Developer ของ League of Legends จะออกมาพูดเกี่ยวกับเกมว่าตอนนี้เกมเป็นยังไงแล้วพวกเขามีเป้าหมายที่จะนำพามันไปทิศทางไหนเหมือนเป็นการทำให้พวกเราเข้าใจมากขึ้นว่าพวกเขาทำงานอะไรกันอยู่หลังบ้านซึ่งต้นกำเนิดของ Dev Diary แบบนี้เนี่ยมันก็มาจากโศกนาฏกรรมที่เรียกว่า Cinematic ปี 2023 ที่เพิ่งผ่านมาซึ่งนอกจากเรื่องที่เขามาพูดกันในคลิปนี้แล้วเนี่ยผมยังจะมาสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเกมจาก Riot Forge 3 เกมที่จะออกมาในปีนี้ด้วยเพราะงั้นถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ฟังคลิปนี้ยาวๆได้เลยซึ่ง Rioter 2 คนที่ออกมาในคลิปนี้เนี่ยก็คือ Riot Bright Moon Executive Producer แล้วก็ Riot Medler ที่เป็นหัวหน้าของ League Studio ที่ดูแลทั้ง LoL TFT แล้วก็ Wild Rift โดยคลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาถ่ายในวันที่ 7 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นจะไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรที่มันเพิ่งเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้เปิดมาเนี่ยพวกเขาก็บอกก่อนเลยว่าคลิป Dev Diary แบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้พูดถึงเรื่อง Balance แล้วก็ Meta มากนักเพราะว่า Riot เนี่ยมี outlet ของข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเยอะแล้วส่วนคนที่จะโผล่มาพูดในคลิปนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความเชี่ยวชาญของแต่ละคนคือถ้าใครทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็คงจะออกมาพูดเรื่องนั้นนั่นแหละอย่างแรกเลยเมดเลอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ Riot เนี่ยโดนแฮ็กซึ่งก็ทำให้โค้ดของโปรแกรมป้องกันการโกงของ League แล้วก็ Valorant เนี่ยถูกขโมยไปแล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องการอัปเดตของ League of Legends นั่นแหละซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเรื่องใหญ่ประมาณนึงสั้นๆก็คือคนร้ายเนี่ยใช้วิธีการ Social Engineering Attack ซึ่งเป็นวิธีการแฮ็กในรูปแบบของการเข้ามาติดต่อกับคนในที่ทำงานอยู่ใน Riot แล้วก็หาช่องโหว่ในการติดต่อสื่อสารเหล่านั้นเนี่ยเพื่อทำให้มีการปล่อยข้อมูลหลุดออกไปแล้วก็ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลที่พวกเขาต้องการได้ในที่สุดซึ่งเมดเลอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าพวกเขาได้ทำงานกันหลังบ้านไปเยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้คือตอนนี้เนี่ยทุกอย่างกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วพอเสร็จเรื่องนี้เนี่ยพวกเขาก็พูดถึงเรื่องแรกที่จะมาอัปเดตกันในวันนี้ก็คือการอัปเดตแชมเปี้ยนแล้วก็แชมเปี้ยนใหม่ๆพวกเขาบอกว่าในทุกๆปีเนี่ย Developer จะมีการประเมินว่าพวกเขาอยากจะโฟกัสเรื่องไหนเป็นพิเศษในโรดแมปของแชมเปี้ยนในแต่ละปีเช่นทำแชมเปี้ยนใหม่เยอะขึ้นหรือว่าทำแชมเปี้ยนเก่าเยอะขึ้นซึ่งในทุกๆปีเนี่ยสิ่งที่พวกเขาโฟกัสมาตลอดก็คือการทำให้มั่นใจว่าแชมป์ทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชมป์ใหม่หรือว่าแชมป์เก่ามันให้ประสบการณ์ที่ดีกับผู้เล่นซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปโฟกัสกับ ASU หรือว่า Art and Sustainability Update ซึ่งเป็นการอัปเดตด้าน Art ล้วนๆเลยก็คือปรับโมเดลปรับ Voice Over รวมถึง Splash Art แล้วก็สกินเก่าๆเนี่ยก็ได้รับการรีเวิร์กใหม่ก็คือการอัปเดตแบบที่เคทลินแล้วก็อาริได้รับการอัปเดตไปโดยตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังทำ ASU ให้กับแชมเปี้ยน2ตัวพร้อมๆกันเลยซึ่งแชมเปี้ยนผู้โชคดี2คนเนี่ยก็คือทีโมแล้วก็ลีซินซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ดีนะเพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างที่จะไอคอนิกคือการที่เขาบอกว่าจะโฟกัส ASU มากขึ้นเนี่ยอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะมันมีแชมเปี้ยนหลายคนที่ต้องการแบบเมคโอเวอร์เยอะเหมือนกันแต่ผมว่าแค่2ตัวต่อปีหรือในอัตราเนี้ยมันยังเร็วไม่พอนะผมว่ามันสำหรับผมคือมันต้องเยอะกว่านั้นน่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดพอได้ยินเรื่องนี้นะก็คือไอ้ requirement หรือว่าเรียกอะไร quality ที่จะทำให้เข้าข่ายในการที่จะได้รับ ASU เนี่ยมันคือการที่จะต้องเป็นแชมเปี้ยนที่ได้รับความนิยมประมาณหนึ่งหรือเปล่าคือเป็นแชมเปี้ยนที่คนเล่นเยอะแล้วก็ขายสกินได้เยอะว่างั้นแหละคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแชมเปี้ยนที่มันเก่าแล้วก็ไม่ได้เข้าข่ายตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าแชมป์พวกนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีหวังที่จะได้รับ ASU คือผมคิดถึงแชมเปี้ยนอย่างรามัสคอกมอลอามูมูหรือว่าทรินเดอร์แมร์ที่แบบว่าทั้งเก่าแล้วก็นิชก็คือคนเนี่ยไม่ค่อยเล่นกันแปลว่าพวกนั้นเนี่ยก็คือจะต้องอยู่กับโมเดลที่มันค่อนข้างที่จะประหลาดอย่างอามูมูอย่างเงี้ยมันควรที่จะโดน ASU สักทีเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนหรือว่าเป็นใครเป็นยอร์โดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันดูจำเป็นที่จะต้องรีบทำกว่าหรือเปล่าในความคิดของผมนะเรื่องต่อไปเนี่ยBright Moonเขาก็พูดว่าตอนนี้คนจากทีมสร้างแชมเปี้ยนใหม่เนี่ยกำลังถูกโยกให้ไปทำงานที่ทีมเกมโหมดซึ่งสิ่งนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง1ก็คือทำให้โหมดเกมใหม่เนี่ยมันสามารถออกมาได้เร็วขึ้นคือทำงานได้เร็วขึ้น2ก็คือทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาโหมดเกมเก่าๆกลับมาในปี 2023 นี้ได้ซึ่งพวกเกมโหมดที่เขาบอกว่าจะกลับมาเนี่ยมันมีบทความแยกให้ไปอ่านต่อว่ามันคืออะไรตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะเป็นมันเป็นพวก Star Guardian เหรอเป็นพวกโปรเจกต์หรือว่าเป็น Odyssey
ก็คือคิดว่าไม่น่าจะใช่พวกเขาน่าจะหมายถึงพวกแบบOne for All Ultimate Spellbook ซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยสนใจมากนะคือพอเขาบอกว่ามันมีคนเข้ามาในทีมเพิ่มเติมผมก็หวังว่ามันจะเป็นการเอาโหมดที่มันน่าสนใจจริงๆอย่างเช่นพวกนั่นแหละโหมดในอีเวนต์ Star Guardian Odyssey หรือว่า Project หรือไม่ก็เป็นแบบโหมดเก่าๆที่มันมีคนชอบเช่น Twisted T-Line หรือแม้แต่พวก Dominion ซึ่งถ้าเอากลับมาเนี่ยมันก็ควรจะได้รับการรีโมเดลแล้วก็ทำให้มันสวยขึ้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือแบบฝันมากๆเลยนะแต่ถ้ามันไม่ฝันมากเนี่ยก็เป็น Nexus Bliss ซึ่งควรจะกลับมาซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเซสชันที่เขาพูดต่อถึงเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วผลกระทบอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นจากการย้ายคนจากทีมแชมเปี้ยนใหม่ไปยังทีมเกมโหมดเนี่ยก็คือแชมเปี้ยนใหม่ในปี 2024 คือ 2024 นะไม่ใช่ปีนี้นั่นแหละมันจะลดลงต่อไปพวกเขาพูดถึงเรื่องราคาของแชมเปี้ยนคือพวกเขาบอกว่าลีกเนี่ยเป็นเกมที่อยู่มานานแล้วพวกเขาก็อยากจะให้มันอยู่ต่อไปอีกนานเช่นกันแต่การที่มันอยู่มานานเนี่ยทำให้มันมีคอนเทนต์เยอะมากๆแล้วก็คนที่เล่นมานานๆเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกนะแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยลีกมันเป็นเกมที่เข้าถึงได้ยากมากๆคือถ้าไม่คลิกเนี่ยก็หายไปได้ง่ายๆเลยแล้วเขาก็บอกว่าเหตุผลหลักที่ทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยอยู่กับเกมต่อไปก็คือการที่พวกเขาได้เจอแชมเปี้ยนที่พวกเขาชอบแล้วก็เมนแชมเปี้ยนตัวนั้นนั่นเองซึ่งไอเรื่องราคาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเป็นกำแพงด่านแรกเหมือนกันที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้สัมผัสแชมเปี้ยนให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็หาตัวที่ตัวเองชอบให้เจอนอกจากนั้นเนี่ยผู้เล่นเก่าก็ยังบ่นเรื่องระบบราคาแชมเปี้ยนเหมือนกันคือเข้าใจว่าแชมเปี้ยนใหม่มันควรจะแพงที่สุดแต่ว่าไอแชมเปี้ยนที่มันไม่ใหม่แล้วมันควรจะแพงเท่านี้หรือเปล่าเพราะงั้นพวกเขาก็เลยจะอัปเดตระบบราคาของแชมเปี้ยนคือเปลี่ยนให้ราคาของแชมเปี้ยนบางตัวเนี่ยมันถูกลงทันทีแล้วก็ทำให้ราคาแชมเปี้ยนเนี่ยมันลดลงเร็วกว่าเดิมซึ่งไอ้จุดนี้ผมว่ามันน่าจะแก้ปัญหาเรื่องกำแพงของราคาแชมเปี้ยนได้เลยแหละแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมสนใจเกี่ยวกับประเด็นที่เขาพูดเนี่ยก็คือเรื่องที่เขาบอกว่าลีกเนี่ยมันอยู่มานานแล้วมันก็จะอยู่ไปอีกนานคือไอ้คำพูดนี้มันทำให้เราพอจะเดาได้ว่ามันน่าจะมีจุดหนึ่งจุดที่อาจจะยังมาไม่ถึงแต่มันน่าจะมาถึงแน่ๆก็คือจุดที่ลีกเนี่ยมันอยู่มานานจนไม่ดีกับตัวมันเองคืออย่างผู้เล่นเก่าๆที่เล่นมาตลอดเนี่ยไม่ว่าลีกมันจะอัปเดตอะไรเข้ามามีแชมเปี้ยนใหม่หรือว่ามีเมคานิกอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราก็พอจะรับกันได้เพราะว่าเราอยู่กับมันมานานมากแล้วแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยคือถ้าเข้ามาเริ่มเล่นแม่งแบบว่าโอ้โหเกมนี้มันต้องเรียนอะไรบ้างวะเนี่ยมันไม่เหมือนเล่นเกมด้วยซ้ำในบางครั้งมันเหมือนเป็นการมาเรียนหนังสือมาเรียนวิชาใหม่มากกว่าซึ่งเนี่ยมันน่าจะมีจุดหนึ่งจุดที่คอนเทนต์ของลีกเนี่ยมันเยอะเกินไปเยอะเกินกว่าที่ผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยจะสามารถเข้าถึงได้ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาที่ผมคิดว่ามันน่าจะมาถึงแน่ๆแหละแต่ว่านอกจากเรื่องความสนใจว่าปัญหานี้น่าสนใจก็ยังไม่มีทางแก้อะไรก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับสิ่งนี้ก็ลองคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ดูกันแล้วกันนะต่อไปเนี่ยพวกเขา2คนก็พูดถึงเรื่องรอเขาบอกว่าตอนที่พวกเขาสร้างเนื้อเรื่องใน Runeterra เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันยังมีแค่ League of Legends ไอ้พวก Arcane หรือว่า Legends of Runeterra เนี่ยมันยังเป็นแค่แบบฝันกลางวันแต่ตอนนี้ไอ้ฝันกลางวันพวกนั้นมันกลายเป็นเรื่องจริงไปแล้วและมันก็มีปัญหาที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นหงุดหงิดเป็นอันดับแรกๆเนี่ยก็คือการเล่าเรื่องที่มันไม่ consistent คือมันไม่คงเส้นคงวาในแต่ละเกมเอาที่เห็นกันง่ายที่สุดก็คือ Voice Line ของแชมเปี้ยนแต่ละตัวในลีกเนี่ยบางคนยังพูดถึง Summoner อยู่เลยซึ่งจริงๆมันไม่มีแล้วหรือบางตัวละครที่ถูก develop ไปไกลแล้วในเกมอื่นอย่าง Miss Fortune เนี่ยพอมองกลับมาในลีกแล้วมันดูแบบยังไม่ได้ถูกพัฒนาตามเกมเหล่านั้นหรืออย่างในสุดยอดอีเวนต์Rune Nation ใช่ครับผมจะพูดถึงอีเวนต์นี้แบบไปตลอดกาลเพราะว่ามันทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจของผมเยอะเหมือนกัน Rune Nation ที่มันพังไม่เป็นท่าเนี่ยก็เพราะปัญหาเรื่องนี้แหละความไม่ consistent ความไม่แบบมันแคนนอนไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตกลงแชมเปี้ยนพวกคนนั้นมันนิสัยแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วเมทเลอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าพวกเขาจะพยายามทำให้การเล่าเรื่องใน Runeterra เนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและคงเส้นคงวากันมากขึ้นแต่เขาก็ยังไม่สามารถแชร์ได้ว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างแต่ที่พวกเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้เราเนี่ยรู้ว่าหลังบ้านทำงานกันหนักแค่ไหนเพื่อที่จะทำให้มันออกมาดีในระยะยาวคืออันนี้ก็ดีนะคือดีแล้วที่เขามาพูดแต่ว่าสิ่งที่มันติดใจผมมากเลยก็คือเขาไม่ได้พูดถึงเรื่อง short story ของ LOL Universe ที่มันไม่ได้ออกมาเลยแล้วการที่เขาไม่ได้พูดเนี่ยมันก็สามารถเดาได้ว่าหนึ่งคือเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นทางเนี้ยมันก็คือจะแย่มากๆเลยนะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขารู้แหละว่ามันเป็นปัญหา
แต่มันยังไม่มีทางแก้ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางนี้มากกว่าที่พวกเขาเป็นกันอยู่นะคือช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาคนเขียนเรื่อง narrative ของ Riot เนี่ยมันออกไปกันเยอะซึ่งผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำไม short story มันถึงยังไม่ออกมาคือที่เขายังไม่ออกมามันอาจจะเพราะว่าคนเขียนยังหาไม่ได้แล้วมันก็ยังไม่มีคนที่มาดูแบบภาพรวมจะให้เขียนออกมามันก็อาจจะยังไม่ได้แต่นั่นแหละมันก็ทำให้เราเห็นว่าไอเรื่อง short story หรือเรื่องการ expand lore เนี่ยมันยังมีปัญหาและมันยังไม่มีโซลูชันที่จับต้องได้จริงๆซึ่งผมว่าก็น่าเป็นห่วงมากทีเดียวคือมันไม่สามารถรู้เลยว่าตอนเนี้ยมันเหลือทีมคนเขียนกี่คนกันแน่วะคือทั้งที่พูดเรื่องรอแต่ทำไมถึงไม่แตะเรื่องนี้เลยเอาจริงๆสำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะskeptical มากๆนะคือไม่ค่อยจะไว้ใจพวกเขาเท่าไหร่ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนี่ยพวกเขาก็พูดถึงเรื่องเกมโหมดอย่างแรกที่พูดถึงก็คือการปรับ ARAM ที่ถูกเปลี่ยนไปในช่วง Pre-Season ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะปรับสิ่งที่ผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยชอบออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งซากของป้อมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคนชอบหรือคนไม่ชอบยังไงนะครับไม่ได้เล่นอารามแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องโหมด 2v2v2v2 2v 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 2ถูกแล้วโอเค4อันคือจากบทความ /dev เนี่ยโหมดนี้เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Double Up ใน TFT คือจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น4ทีมแล้วก็ทีมละ2คนแล้วก็จะแข่งกันเป็นรอบๆแต่ละรอบก็จะมีการอัปเกรดต่างๆคือคล้ายๆกับ Augment ใน TFT ซึ่งรอบไหนใครแพ้เนี่ยก็จะหลุดออกไปเลยแล้วก็สามารถไปเข้าคิวหาห้องใหม่ได้เลยแบบไม่ต้องรอซึ่งตัวอย่างของ Augment ที่เขาปล่อยออกมาในบทความเนี่ยมันก็มีทั้งSylas ที่สามารถได้ W ของ Lissandra ได้ทุกๆ5วินาทีหรือว่า Echo ที่มีระยะการโจมตี500หน่วยหรือว่าไคซะที่สามารถ dive เข้าไปในทีมของศัตรูแล้วพอเธอตายเนี่ยมันจะระเบิดแล้วก็ทำความเสียหายให้กับศัตรูทั้ง2คนคือมันดูเปลี่ยนเกมเพลย์ของแชมเปี้ยนที่เรารู้จักไปมากเหมือนกันซึ่งผมว่ามันน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะซึ่งในการเปลี่ยนเกมเพลย์แล้วก็การ optimize แชมเปี้ยนที่เรารู้จักกันดีเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทีมเกมโหมดเนี่ยเขาอยากจะทำให้เกิดขึ้นในโหมดนี้แล้วในบทความเนี่ยมันก็ยังสรุปต่อว่าพวกเขาเนี่ยจะโฟกัสเรื่องโหมดเกมใหม่ก่อนแล้วส่วนพวกเรื่องโหมดเกมเก่าที่มันจะวนมาเรื่อยๆอย่าง Earth One for All หรือว่า Spellbook เนี่ยเขาบอกว่ามันจะค่อยๆกลับมาในช่วงครึ่งปีหลังนี้อีกอย่างหนึ่งที่พวกเขาพูดถึงก็คือ Nexus Blitz เนี่ยคือจริงๆแล้ว Nexus Blitz เนี่ยมันเคยถูกประกาศออกมาว่าจะrelease ออกมาในปี 2022 แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นซึ่งพวกเขาก็บอกตรงๆเลยว่าถึงตอนนี้ทีมมันจะมีคนเยอะขึ้นแต่การที่จะปรับให้ Nexus Blitz มันกลับมาฟังก์ชันอีกครั้งเนี่ยมันก็ยังต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่อง Nexus Blitz เนี่ยเรารอกันอีกนานเลยทีเดียวอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเขาพูดถึงเนี่ยก็คือการพอร์ตสกินแล้วก็ Splash Art จาก Wild Rift เนี่ยมาใส่ใน League of Legends ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ควรจะทำตั้งนานแล้วนะโดยสกินที่จะถูกพอร์ตมาเนี่ยก็มี Star Guardian Seraphine Redeem Saya Rakan แล้วก็มี Splash Art ของ Bucket Garen ด้วยแต่ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยถ้าจะเอาให้เจ๋งจริงๆเนี่ยมันต้องทำให้ในลีกเนี่ยมันสามารถโชว์เคสได้เหมือนใน Wild Rift แต่นั้นแม่งฝันมากจริงๆและอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากพูดอีกเรื่องนึงเหมือนกันก็คือลีกเนี่ยมันอยู่มานานจนโค้ดของเกมมันสปาเกตตี้มากๆคือมันพันกันมั่วไปหมดแล้วการอัปเดตอะไรใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยในขณะเดียวกันมันก็ต้องการการอัปเดตระดับนั้นเหมือนกันคืออันนี้เป็นเหมือนแบบไดเลมม่าที่ควรจะแก้แต่แก้ไม่ได้มันมืดมิดมากทีเดียวต่อไปพวกเขาพูดถึงเรื่อง Crash ที่เขาบอกว่าจะเปิดสายหน่อยเนื่องจากการถูกโจมตีเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนั่นแหละแต่อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือเราชาว Southeast Asia เนี่ยจะได้สัมผัส Clash เป็นครั้งแรกในเดือนมีนานี้เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยอยากจะได้ธงอยากจะลองจับทีมมาเล่นกันอย่างจริงจังเกมมิ่งเนี่ยก็รออีกไม่นานก็จะได้เล่นแล้วสุดท้ายเนี่ย Bright Moon เขาก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ที่เขาได้พูดไปในวิดีโอก่อนหน้านี้อย่างแรกเนี่ยตอนนี้พวกเขาเพิ่มปริมาณการใช้งานของ Cloud Server เพื่อเพิ่มความจุของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งอันนี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้นมันก็จะทำให้กรณีที่เวลาเราล็อกอินเข้าไปแล้วต้องรอก่อนที่จะสามารถล็อกอินเข้าไปในเกมได้เนี่ยมันน้อยลงอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาได้เพิ่มฐานเซิร์ฟเวอร์ให้กับชาว Southeast Asia คือเขาบอกว่าเขาจะตั้งเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไว้ใกล้พวกเรามากขึ้นซึ่งก็จะทำให้ปิงของเราเนี่ยลดลงนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ด้านทั่วไปของเซิร์ฟ EU Nordic แล้วก็ EU East รวมถึงเกาหลีซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราอันนี้เป็นทั้งหมดสำหรับ Dev Diary แล้วต่อไปเนี่ยเราจะไปเรื่องที่น่าสนใจกว่านี้ก็คือการอัปเดตของเกมจาก Riot Forge คือสำหรับคนที่ไม่รู้จักเนี่ย Riot Forge เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ของ Riot ที่จะให้บริษัทเกมเล็กๆหรือบริษัทเกมอินดี้เนี่ยเอา IP ของ League of Legends ไปใช้แล้วก็ทำเกมของตัวเองขึ้นมาซึ่งก็มีเกมออกมาแล้ว2 เกมนั่นก็คือRune King กับ Hextech Mayhem โดยล่าสุดเนี่ยพวกเขาได้ปล่อยคลิปทีเซอร์เกมอีก3 เกม
ที่มีกำหนดการว่าจะออกมาในปีนี้โดยทั้ง3เกมเนี่ยก็สามารถเรียงตามไทม์ไลน์ที่จะปล่อยออกมาให้เล่นได้ตามนี้เกมแรกก็คือ Convergence ซึ่งจะเป็นเกม Single Player 2D Action Platformer ซึ่งมีตัวเอกเป็น Echo แล้วก็มีเมคานิกชูโรงคือการย้อนเวลาซึ่งเกมนี้เนี่ยถูกพัฒนาโดยบริษัทที่ชื่อว่า Double Stallion Games แล้วก็จะปล่อยออกมาให้เราได้เล่นในฤดูร้อนของ 2023 นี้โดยเกมนี้เนี่ยจริงๆเห็นมาตั้งนานแล้วเห็นมาตั้งแต่ช่วงที่ Hextech Mayhem มันถูกปล่อยออกมาแล้วที่น่าสนใจเนี่ยก็คือในเทรลเลอร์เราจะได้ยินเสียง Echo เนี่ยมันเหมือนมี2เสียงบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกับใน Legends of Runeterra ที่ Echo เนี่ยเขาสร้างร่างแยกขึ้นมาแต่ว่าร่างแยกตัวนั้นเนี่ยมันดันมีเซนเชียนขึ้นมาเป็นของตัวเองคือมีจิตใจมีความต้องการเป็นของตัวเองนั่นเองเกมที่2เนี่ยก็คือ Song of Nunu ซึ่งจะเป็น Single Player Narrative Adventure Game ซึ่งถูกสร้างโดยสตูดิโอ Tequila Works และจะถูกปล่อยออกมาให้เล่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้โดยเกมนี้เนี่ยจะโฟกัสเรื่องราวของนูนูและวิลลัมในการร่วมกันตามหาแม่ของนูนูคือดูแล้วเกมนี้มันน่าจะคล้ายๆพวกเกมแอดเวนเจอร์อย่าง Hat in Time หรือว่า Spyro ซึ่งดูแล้วเนี่ยเกมนี้น่าจะทำให้เราได้รู้เรื่องราวของโนไทซึ่งเป็นเผ่าของนูนูเนี่ยมากขึ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมสุดท้ายที่ออกมาในทีเซอร์ซึ่งเป็นเกมที่ผมสนใจมากที่สุดนั่นก็คือ Mage Seeker ซึ่งถูกพัฒนาโดยสตูดิโอที่ชื่อว่า Digital Sun โดยเกมนี้เนี่ยจะเป็น2D Pixel Gritty Action RPG ซึ่งมีตัวเอกก็คือ Sylasโดยเกมนี้เนี่ยพวกเขาบอกว่าจะปล่อยออกมาให้เล่นในช่วงใดช่วงหนึ่งของปี 2023 นี้นะคืออันนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่มีข้อมูลน้อยที่สุดเลยแต่ว่าดูจากภาพของเกมเพลย์สั้นๆแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับเกมโลกไลท์อย่างHades อยู่เหมือนกันคือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมสนใจมากที่สุดแล้วในด้านเนื้อเรื่องเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะพิกอัพต่อจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคอมิกลักซ์หรือไม่ก็ในช็อตสตอรี่ที่ไซรัสเนี่ยไปถึงเฟรยอร์ดแล้วเพราะว่าสตอรี่ไลน์นี้เนี่ยมันเป็นสตอรี่ที่ผมคิดว่าสนุกเป็นระดับต้นๆแล้วล่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะออกมายังไงและนั่นแหละครับก็คือคลิปอัปเดตข่าวคราวของ League of Legends เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าคือคลิปนี้ผมเขียนบทค่อนข้างน้อยแล้วผมก็จะพูดฟีดแบ็กของผมไปตามเรื่องเลยว่าผมรู้สึกอะไรกับเรื่องไหนบ้างเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีความแบบเขาเรียกอะไรตะกุกตะกักแล้วก็อาจจะไม่ได้ดู well construct เหมือนกับคลิปปกติที่ผมทำเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงถ้าเป็นคลิปแบบนี้ชอบกันหรือเปล่าหรือว่าอยากจะให้ปรับตรงไหนยังไงบ้างก็เหมือนเดิมเลยนะสามารถมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็สามารถกดเพื่อซัพพอร์ตพวกเราได้นะเอาล่ะสำหรับวันนี้ผมแม็กเดอะเกมรูมขอลาไปก่อนแล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับโอ๊ตสึ